สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำการตั้งค่าการฟิก IP บนอุปกรณ์เราเตอร์ของทาง TP-Link นะครับฟิก IP พวกอุปกรณ์ต่างๆก่อนอื่นก็คือเราอินเข้ามาที่หน้าเราเตอร์ของ TP-Link นะครับให้มาที่หัวข้อ Advanced แล้วก็มาตรงคำว่า DHCP Server นะครับแล้วก็มาตรงคำว่าAddress Reservation นะครับให้กด Add อันนี้ก็คือให้ใส่เป็นตัว MAC address ของตัวอุปกรณ์นะครับหรือว่าดูอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่ออยู่ก็ได้ครับอย่างอันนี้ผมจะฟิก IP เป็นตัวของกล้องวงจรปิดตัววิจินะครับ IP default จะเป็น192.168.0.60อันนี้ผมก็จะทำการใช้ P default fix ไว้เลยนะครับเพื่อให้กล้องวงจรปิดจำอยู่ในตัวเราเตอร์ตลอดเวลามีการเปิดปิดเราเตอร์หรือไฟดับเราเตอร์บูตกลับมาก็จะอยู่ IP นี้ตลอดนะครับผมกด save นี่ก็จะทำการฟิก IP เรียบร้อยนะครับผมแล้วกดน่าจะมารีวิวแนะนำเกี่ยวกับการตั้งค่าเราเตอร์โหมดต่างๆเพิ่มเติมครับครับสวัสดีครับผม